มาตรฐานการทำงานของวิศวกรภายใน3ปีแรกน้องๆจะต้องเขียนวิธีการทำงานหรือว่าสามารถที่จะลิสต์รายการของเครื่องจักรเรื่องของคนหรือเรื่องของวัสดุที่สำคัญที่จะใช้ในงานออกมาให้ได้สวัสดีครับพี่เชิงเบนนะครับวันนี้อยากมาคุยกับน้องๆแบบสบายๆนะครับในเรื่องของการบริหารงานหรือการควบคุมงานทางด้านวิศวกรรมเมื่อเราได้รับมอบหมายให้ควบคุมหรือบริหารโครงการก่อสร้างโครงการใดโครงการหนึ่งจะควบคุมงานยังไงตั้งแต่วันที่เริ่มต้นโครงการจนกระทั่งควบคุมงานให้งานมันแล้วเสร็จตามเป้าหมายตามสัญญาก่อนจะไปเริ่มที่เป็นของสักนิดหนึ่งช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เบนก่อนนะครับไปเราไปเริ่มกันเลยอย่างแรกที่พี่ช่างเบนนึกถึงเลยก็คือเรื่องของ KPI 3 ตัวนะครับก็คือเรื่องของ Time Cost แล้วก็ Quality Time ก็หมายถึงการควบคุมการทำงานให้แล้วเสร็จตามแผนหรือตามระยะเวลาของโครงการคอสก็คือการควบคุมงบประมาณหรือการทำงานให้ได้กำไรตามที่ตั้งเอาไว้ Quality ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากที่วิศวกรจะต้องควบคุมให้เป็นไปตามมาตรฐานเป็นไปตามรายการคำนวณหรือเป็นไปตามหลักทางด้านวิศวกรรมทั้ง3ส่วนถือเป็นส่วนที่สำคัญขั้นต้นที่วิศวกรจะต้องนึกถึงนะครับเป็น KPI ที่จะมาใช้ประเมินเราในการทำโครงการให้สำเร็จลุล่วงไปได้เมื่อเราได้โครงการมาโครงการหนึ่งสิ่งที่น้องจะได้รับจากทางเจ้าของงานหรือว่าจากทางหัวหน้าของเรามันก็จะมีเอกสารมาเยอะแยะมากมายเลยได้แก่1หนังสือสัญญาหรือ Form of Contract ซึ่งคู่สัญญาก็จะระบุว่าระหว่างผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างให้ทำงานหนึ่งให้สำเร็จในระยะเวลาหนึ่งด้วยงบประมาณหนึ่งแล้วส่วนที่2นะครับที่จะได้มาคู่กับสัญญาก็คือเงื่อนไขของสัญญาหรือ condition of contract นะครับซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของการจ่ายเงินเงื่อนไขในส่วนของฝีมือแรงงานเงื่อนไขในเรื่องของระยะเวลาในการก่อสร้างหรือแผนการทำงานวิธีการทำงานต่างๆเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขอยู่ใน condition of contract หรือเงื่อนไขของสัญญาและสิ่งที่วิศวกรทุกคนจะต้องเจอเลยก็คือแบบของการก่อสร้างแล้วก็ข้อกำหนดเฉพาะของงานหรือ drawing and specification นะครับซึ่งตัวนี้เป็นส่วนสำคัญเลยที่วิศวกรไม่ว่าวิศวกรหน้างานหรือว่าวิศวกรระดับบริหารจะต้องเจอนะครับก็คือแบบกับตัวข้อกำหนดหรือสเปคของงานเมื่อน้องๆได้รับแบบมาน้องๆต้องคัดแยกแบบให้เป็นนะครับว่าแบบตัวนี้เป็นส่วนของงาน structure นะครับแบบตัวนี้เป็นส่วนของงาน architecture หรืองานสถาปัตย์แบบตัวนี้เป็นแบบของงานโครงสร้างแบบตัวนี้เป็นแบบของงานระบบเครื่องกลระบบไฟฟ้าต้องแยกออกมาให้เป็นแล้วก็ศึกษาไปตามส่วนนั้นๆนะครับให้เข้าใจแล้วก็ส่วนที่4นะครับก็คือเงื่อนไขพิเศษของงานหรือ special condition ซึ่งก็อาจจะระบุเงื่อนไขพิเศษต่างๆอย่างที่พี่เบนเคยเจองานระบบป้องกันน้ำท่วมก็อาจจะมีเงื่อนไขพิเศษในส่วนของการที่เราจะต้องมีการทำโครงสร้างชั่วคราวหรือในส่วนของงานติดตั้งปั๊มเพื่อใช้ในการระบายน้ำก็จะอยู่ในส่วนของเงื่อนไขพิเศษที่จะระบุเข้ามาว่าเราจะต้องดำเนินการอย่างไรเพราะฉะนั้น4ข้อนี้เป็นลำดับที่2นะครับที่น้องๆได้เอกสารมาแล้วน้องๆจะต้องเข้าใจในเอกสาร4ส่วนนี้จากนั้นพี่เบนก็จะแจกอาวุธแล้วทีเนี้ย4ข้อที่เป็นเอกสารที่ให้มามันคืออาวุธทั้ง4ชนิดนะครับที่จะแจกน้องๆไปทำงานก่อสร้างน้องๆจะต้องอ่านสัญญาให้เข้าใจเพราะถ้าน้องๆไม่อ่านสัญญาให้เข้าใจหรือน้องๆไม่รู้แบบเวลาน้องๆจะไปดีเฟนด์หรือจะไปควบคุมงานก่อสร้างเราจะไปคุยกับเจ้าของงานหรือจะไปชี้แจงกับเจ้าของงานให้เข้าใจตรงกันหรือดำเนินการได้อย่างไรนะครับหรือว่าเกิดกรณีที่เป็นข้อขัดแย้งน้องๆจะไปสู้รบปรบมือหรือว่าจะไปบริหารสัญญาแล้วจะไปสู้กับเจ้าของงานหรือใครที่เป็นเจ้าของงานจะไปสู้กับคอนแทคเตอร์ได้อย่างไรนอกจากนั้นยังมีอาวุธในส่วนกลุ่มที่2นะครับก็คือการทำบันทึกนะครับได้แก่บันทึกประจำวันบันทึกประจำสัปดาห์แล้วก็บันทึกประจำเดือนตัวนี้สำคัญมากในการทำงานในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์แล้วก็แต่ละเดือนมันจะต้องมีการทำบันทึกเพราะฉะนั้นบันทึกเนี่ยก็จะต้องมีการลงนะครับในส่วนของแผนการก่อสร้างผลงานการก่อสร้างแล้วก็ปัญหาอุปสรรคต่างๆลงไว้ให้ครบถ้วนนะครับเพราะว่ามันจะเอามาใช้ในส่วนของงานขอแก้ไขปัญหาอุปสรรคขอจำนวนวันแก้ไขแบบแก้ไขสัญญาหรือทำบันทึกแนบท้ายสัญญาได้เพราะนั้นเรื่องของการลงบันทึกประจำวันประจำสัปดาห์และประจำเดือนเนี่ยจะต้องลงไว้ให้ชัดเจนแล้วก็ครบถ้วนและอาวุธในกลุ่มที่3ส่วนสุดท้ายก็คือ
การประชุมจะมีเยอะแยะมากมายเลยในงานก่อสร้างนะเมื่อเซ็นสัญญาแล้วส่วนใหญ่ก็จะจัดให้มีการประชุม Kick Off Meeting นะครับซึ่งในการประชุม Kick Off Meeting วาระที่1ซึ่งเป็นวาระสำคัญเลยก็คือทางประธานของกรรมการตรวจรับหรือว่าทางตัวแทนของเจ้าของงานก็จะมาชี้แจงบุคลากรที่เกี่ยวข้องซึ่งในโครงการก่อสร้างบุคลากรที่เกี่ยวข้องจะประกอบไปด้วย3ส่วนใหญ่ๆนะครับ1ก็คือผู้ว่าจ้าง2ก็คือผู้รับจ้างแล้วก็จะมีตัวแทนของผู้ว่าจ้างหรือคอนซัลแทนหรือผู้ควบคุมงานเนี่ยมาเป็นคนกลางในการที่จะประสานงานระหว่างผู้ว่าจ้างแล้วก็ผู้รับจ้างโครงการส่วนใหญ่ก็จะมี3ส่วนนะครับแต่ว่าโครงการอื่นๆก็อาจจะมีบุคลากรหรือ organization ระหว่างผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างที่แตกต่างกันออกไปแต่ส่วนใหญ่ก็จะมี3ส่วนหลักนี้ที่อยู่ในโครงการนะครับเวลามีการประชุมบันทึกการประชุมไว้ให้ดีๆและที่สำคัญพี่เบนเองบางทีก็จะถูกน้องๆบ่นนะครับในทีมงานแต่ว่าหลักในการทำงานของพี่เบนก็คือถ้าเราบันทึกการประชุมเองได้เราได้เปรียบครับนอกจากถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนแล้วเนี่ยถ้าเราบันทึกแล้วมันสามารถที่จะเป็นประโยชน์กับเราได้เนี่ยมันก็จะดีมากเลยในส่วนที่4นะฮะเวลาเริ่มโครงการก่อสร้างใดๆเนี่ยมันจะต้องมีในส่วนของงานเนี่ยมันจะแบ่งเป็นส่วนของ pre-construction นะครับแล้วก็ส่วนของconstruction period นะครับแล้วก็3นะครับในส่วนของ maintenance period พอเราเริ่มโครงการแล้วก็จะมีระยะเวลาหนึ่งจะเซ็นสัญญาเนี่ยก็จะมีช่วงที่เราสามารถที่จะเตรียมในส่วนของการก่อสร้างหรือ pre construction ได้จริงๆมันก็สามารถเตรียมได้ก่อนที่จะเริ่มโครงการพอเรารู้ว่าเขาจะอวาดงานให้เราหรือเราจะได้งานแล้วก็เตรียมงานได้เลยนะครับซึ่งส่วนเนี้ยพี่เบนมักจะให้น้องๆเตรียมเอกสารอยู่ทั้งหมดประมาณ 4-5 ข้อนะครับ1ก็คือเราจะต้องเตรียมในส่วนของบอนด์ต่างๆที่จะเอาไปใช้เนี่ยก็คือการเซ็นสัญญาเนี่ยจะต้องเตรียม performance bond นะครับหรือว่าหนังสือค้ำประกันงานก่อสร้างนะครับเพราะว่าวันเซ็นสัญญาเนี่ยเราจะต้องเอาหนังสือค้ำประกันการก่อสร้างไปวางด้วยส่วนที่จะต้องเตรียมควบคู่กันไปหลายๆโครงการก็จะระบุว่ามี advance bond นะครับเพราะฉะนั้นนอกจาก performance bond หรือหนังสือค้ำประกันงานก่อสร้างแล้วน้องๆก็จะต้องเตรียมตัว Advance Bond หรือ A Bond ไปด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้รับเงินล่วงหน้าที่จะเอามาใช้หมุนเวียนหรือว่าเป็นตัวเริ่มต้นในการก่อสร้างสัญญาหลายๆงานจะระบุให้เตรียมแผนงานในการก่อสร้างด้วยแล้วก็จะกำหนดวันส่งนะครับว่าจะต้องส่งภายใน15วันหรือภายใน30วันหลังจากเซ็นสัญญาเพราะฉะนั้นตัวแผนงานก็จะต้องเริ่มเตรียมในส่วนของแผนงานเพื่อที่จะส่งให้ทางผู้ว่าจ้างหรือตัวแทนของผู้ว่าจ้างพิจารณาในส่วนนี้ให้ไปดูใน EP ที่พี่เบนสอนในส่วนของแผนงานก่อสร้างได้นะครับพี่เบนทำไว้2 EP ลองไปไล่ดูกันนะครับเมื่อมี Advance Bond เอกสารส่วนหนึ่งที่จะต้องเตรียมก็คือแผนการใช้เงินจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผู้ว่าจ้างเขาก็จะต้องทวงถามนะครับหนังสือหรือแผนของการใช้เงินเพราะว่าเราเอาเงินเขามาเขาก็จะต้องถามว่าเราเอาไปใช้ในการทำงานให้เกิดประโยชน์อย่างไรอีกอย่างที่จะต้องเตรียมนะครับก็คือเรื่องของแผนบุคลากรแล้วก็แผนเครื่องจักรซึ่งเขาจะต้องสอบถามว่ามีแผนบุคลากร organization หรือบุคลากรหลักที่จะใช้ในโครงการเป็นอย่างไร project manager civil engineer office engineer safety วิศวกรสิ่งแวดล้อมนะครับงานในส่วนของ admin งานในส่วนของการซ่อมบำรุงเนี่ยเรามี organization อย่างไรนะครับในส่วนของตัวเครื่องจักรหลักนะครับที่ใช้ในการก่อสร้างเขาก็จะถามเช่นเดียวกันนะครับเราจะต้องวางแผนไว้ว่าเรามีเครื่องจักรหลักที่ใช้ในการก่อสร้างอะไรบ้างเรื่องแรกเลยที่น้องๆจะต้องทำเราทำงานไม่ได้หรอกถ้าไม่มีคนเพราะฉะนั้นต้อง put the right man on the right job นะก็คือหาคนที่มีประสบการณ์หาคนที่สามารถที่จะทำงานนั้นๆได้ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์แมเนเจอร์ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรที่หน้างานในส่วนที่2ก็คือเรื่องของวัสดุตัวงาน pre-construction หรือว่า construction เนี่ยน้องๆจะต้องจัดการในเรื่องการสั่งวัสดุนะครับเพราะว่าวัสดุมันต้องขออนุมัติก่อนนะมันใช้ระยะเวลานานเพราะฉะนั้นต้องรีบทำตั้งแต่ในช่วง pre-construction เลยก็คือดู specification นะครับหรือดูสเปคว่าระบุเรื่องของคอนกรีตระบุของเหล็กระบุของชีทพายระบุปั๊มวัสดุต่างๆที่ใช้ในงานก่อสร้างเขาระบุไว้อย่างไรแล้วก็รีบทำการขออนุมัติถ้าไม่มีการผลิตแล้วก็อาจจะขออนุมัติเทียบเท่านะครับขออนุมัติโรงงานขออนุมัติวัสดุตัวอย่างขออนุมัติเรื่องของการเทสเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากที่น้องๆจะต้องเตรียมก่อนในส่วนของตัววัสดุคนแล้ววัสดุแล้วต่อไป M ตัวที่3 M machine ครับหรือว่าเครื่องจักรที่จะใช้ในงานก่อสร้างส่วนนี้สำคัญมากเลยไล่ออกมาฮะเครื่องจักรหลักจะเป็นใน
งานก่อสร้างอาคารก็จะต้องมี Tower Crane ในงานก่อสร้างงานขุดจะต้องมีแบ็คโฮในงานขนส่งจะต้องมีรถบรรทุกงานทำถนนจะต้องมีรถบดอัดน้องๆจะต้องไปไล่ในส่วนของเครื่องจักรหลักหรือ direct equipment ที่จะใช้ในงานก่อสร้างแล้วก็จะต้องมี indirect equipment นะครับซึ่งเป็นเครื่องจักรในการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นรถเคียบนะครับหรือรถบริการน้องๆจะต้องไปไล่มานะครับให้เป็นไปตามแผนงานก่อสร้างแล้วก็สนับสนุนการก่อสร้างซึ่งในส่วนของการจัดการเครื่องจักรที่สำคัญเลยก็คือจะต้องดูเครื่องจักรที่เหมาะสมกับงานนะครับเครื่องจักรแต่ละชนิดมันมีความเก่าความใหม่หรือ capacity หรือความเหมาะสมที่ใช้ในงานไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นน้องๆจะต้องไปศึกษาเรื่องของการเลือกใช้เครื่องจักรที่เหมาะสมกับงานแต่ละประเภทให้ดีได้สัญญาเรียนรู้เรื่องแบบแยกข้อกำหนดของงานเงื่อนไขต่างๆของงานเรารู้แล้วก็รู้ในส่วนของ pre-construction ว่าเราจะต้องทำอะไรแล้วทีนี้เริ่มงานละเป็นส่วนของ construction period แล้ว construction period พี่เบนอยากให้น้องๆแยกเป็นเรื่องของตัวปริมาณงานแล้วก็ระยะเวลาซึ่งมันจะถูกกำหนดมาในสัญญาของงานก่อสร้างนะครับว่ามีปริมาณงานเท่าไหร่มีกิจกรรมอะไรบ้างและจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายในกี่วันซึ่งตัวเนี้ยเวลาเอาปริมาณงานมาหารกับเวลาจะได้อัตราของการทำงานหรือว่าเป็น productivity ที่เราต้องการน้องจะต้องเอามาหาวิธีการทำงานที่ดีที่สุดหรือ methodology เมื่อน้องๆเอากระดาษA4 ขึ้นมา1แผ่นแล้วก็เขียนวิธีการทำงานไปสิ่งที่น้องๆจะเห็นในกระดาษ A4 มันคือเฮ้ยน้องๆจะต้องวาดคนลงไปน้องๆจะต้องวาดเครื่องจักรลงไปน้องๆจะต้องวาดวิธีการขุดลอกเรื่องของขั้นตอนของการทำงานต่างๆน้องๆจะรู้เลยถ้าน้องเอา A4 มาวาดนะครับจริงๆมาตรฐานของการทำงานในส่วนของวิศวกรที่ต้องทำงานให้ได้ภายใน3ปีแรกน้องๆจะต้องเขียนวิธีการทำงานหรือว่าสามารถที่จะลิสต์รายการของเครื่องจักรเรื่องของคนหรือเรื่องของวัสดุที่สำคัญที่จะใช้ในงานออกมาให้ได้และสุดท้ายก็คือเรื่องของมันนี่ซึ่งมันนี่จะประกอบไปด้วย2ส่วนนะครับทางผู้ประกอบการก็จะมองความสำคัญของเรื่องของกำไรเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแต่ส่วนของที่วิศวกรจะต้องดำเนินการนอกเหนือจากเรื่องกำไรถ้าไม่ควบคุมต้นทุนทางด้านวิศวกรรมน้องๆจะทำกำไรได้ยังไงเพราะนั้นเรื่องส่วนสุดท้ายที่สำคัญก็คือเรื่องของมันนี่จากนั้นน้องๆก็จะต้องเริ่มงานสำคัญก็คือส่วนของการก่อสร้างหรือการควบคุมการก่อสร้างเราจะต้องสำรวจงานก่อสร้างซึ่งหลักใจความของงานสำรวจจะต้องเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปการนำกล้องเซอร์เวย์หรืออุปกรณ์เซอร์เวย์ไปใช้สำรวจทั้งทางด้านโทโปกราฟิกหรือว่าสภาพทางด้านภูมิศาสตร์นะครับค่าระดับความสูงความต่ำของพื้นที่อุปสรรคต่างๆที่กีดขวางนะครับรวมถึงถ้าใครทำงานทางน้ำทางทะเลแบบพี่เบนก็จะต้องเก็บข้อมูลทางน้ำหรือที่เราเรียกว่า Hydrographic Survey นะครับพอเราทำการสำรวจงานก่อสร้างนะครับแล้วก็เจาะสำรวจดินแล้วเราก็จะรู้ข้อมูลหน้างานทั้งใต้ดินจากผลการสำรวจ Soil Boring Log แล้วก็รู้ในส่วนของตัว Topographic ก็คือระดับของดิน Hydrographic ก็คือระดับของท้องน้ำหรือระดับน้ำขึ้นลงแล้วก็ระดับด้านบนว่ามีอะไรที่อยู่บนดินหรืออยู่ใต้น้ำอยู่เหนือน้ำบ้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นต่อไปส่วนใหญ่งานก็จะเริ่มด้วยงานฐานรากนะครับก็ได้แก่งานตอกเสาเข็มก็จะต้องมีการจัดผังการตอกเสาเข็มเป็น construction line เป็น control line ที่ใช้ในการเสาเข็มงานต่อไปที่เราจะทำกันก็คืองานคอนกรีตฐานรากหรือว่างานฟุตติ้งนะครับก็จะต้องมีการกำหนดแบบนะครับศึกษาแบบทำช็อปนะครับว่ามีการมัดเหล็กนะครับการตั้งแบบในส่วนของการอนุมัติคอนกรีตที่จะใช้ในการเทคอนกรีตเนี่ยจะต้องมีวิธีการในการดำเนินการหรือว่ามีคอนกรีตมิกซ์ดีไซน์อย่างไรนี่ที่พี่เบนโชว์ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการทำคอนกรีตมิกซ์ดีไซน์นะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาใน EP ต่อๆไปก็จะสอนทำคอนกรีตมิกซ์ดีไซน์แบบง่ายๆนะครับรวมถึงรายการคำนวณในส่วนของการตั้งแบบว่าในส่วนของการคำนวณง่ายๆที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการทำ temporary work อย่างเช่นตัว form work หรือการตั้งแบบจะมีวิธีการในการคำนวณอย่างไรลำดับต่อไปเป็นลำดับที่6นะครับเมื่อน้องๆทำการก่อสร้างหรือทำการ construction ไปแล้วตอนนี้น้องๆเริ่มไส้แห้งครับเพราะว่าเงินแอดวานซ์ก็เริ่มหมดนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละเดือนน้องๆจะต้องขอเบิก payment ครับก็คือขอส่งมอบงานนะครับแต่ก่อนการขอส่งมอบงานน้องๆก็จะต้องทำเรื่องของ QA QC นะครับมีผลทดสอบนะครับในแต่ละช่วงไว้ให้เรียบร้อยผลทดสอบคอนกรีตผลทดสอบว่าเราสามารถเทคอนกรีตได้ระดับตามที่ต้องการตำแหน่งของตัวเสาเข็มตำแหน่งของตัวฟุตติ้งจะต้องถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีขั้นตอน QA QC นะครับที่ใช้ในการตรวจสอบ
แล้วก็พอมีขั้นตอน QA QC ปุ๊บเนี่ยเราก็ทำหนังสือนะฮะเพื่อใช้ในการส่งมอบงานแจ้งคณะกรรมการตรวจรับหรือแจ้งเจ้าของงานนะครับนัดวันที่ใช้ในการตรวจรับหลังจากที่มีการตรวจสอบกันได้คุณสมบัติตามหลักทางด้านวิศวกรรมถูกต้องตามรูปแบบตาม specification แล้วคณะกรรมการก็จะอนุมัติแล้วก็จ่ายเงินค่าจ้างให้เราเมื่อจบงานจะต้องมีการทำ as built ทำคู่มือให้ทางเจ้าของงานนะครับรวมถึงทำรายการบัญชีรายการพัสดุต่างๆนะครับไปดูในส่วนที่7เลยนะครับก็คือการแก้ไขสัญญานะครับส่วนสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในโครงการก่อสร้างเลยเท่าที่พี่เบนทำงานก่อสร้างมาแทบไม่มีโครงการไหนเลยที่ไม่มีการแก้ไขสัญญาหรือไม่มีการให้งานเพิ่ม variation order หรืองานลดนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการแก้ไขสัญญาจะเกิดขึ้นจากการที่เวลามีการออกแบบแล้วมันไม่สามารถก่อสร้างได้ตามแบบเพราะว่าออกแบบอาจจะออกแบบศึกษาสำรวจออกแบบทำ feasibility ไว้ตั้งแต่เมื่อ5ปี10ปีก่อนพอมาทำงานจริงพื้นที่หรือสภาพมันมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะก่อสร้างได้ตามรูปแบบนั้นก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมันก็จะไม่ตรงกับรูปแบบที่เราตกลงกันหรือเซ็นสัญญาไว้เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการแก้ไขเมื่อแบบเปลี่ยนปริมาณงานก็จะเปลี่ยนปริมาณเงินก็จะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็จะต้องมีการแก้ไขสัญญาหรือทำบันทึกต่อท้ายสัญญากันซึ่งให้ไปดูในส่วนของ EP ที่พี่เป็นคุยไว้ในส่วนของการแก้ไขสัญญาอย่างง่ายนะฮะตัวเนี้ยก็จะมีรายละเอียดที่บอกน้องๆว่าแนวทางในการแก้ไขสัญญาหรือทำบันทึกต่อท้ายสัญญาเรามีวิธีการที่จะทำอย่างไรมันก็จะมีหลักการในส่วนของการแก้ไขสัญญาว่าเราเลือกทำงานในส่วนที่ง่ายแล้วได้เงินเยอะส่วนที่เป็นงานยากแล้วมีปัญหาเราก็อาจจะตัดออกนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นส่วนที่เป็นทริคที่ใช้ในการทำงานแต่ว่าทริคทั้งหมดเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่ภายใต้หลักทางด้านวิศวกรรมแล้วก็ข้อตกลงของสัญญาที่ทำไว้ร่วมกันหรือถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงก็จะต้องมาตกลงกันใหม่ในส่วนที่8เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลยที่สัญญาทุกสัญญาจะระบุไว้นะครับก็คือในส่วนของ maintenance period หมายถึงช่วงที่เราต้องรับประกันงานนะครับงานบางงานก็จะให้รับประกันงาน1ปีในส่วนของงานราชการส่วนใหญ่ก็จะให้รับประกัน2ปีเพราะฉะนั้นงานในส่วนนี้เราจะต้องเตรียมบัดเจ็ตจะต้องเตรียมบุคลากรจะต้องเตรียมขั้นตอนโปรเซสต่างๆคนที่เป็นผู้ว่าจ้างจะมีการแจ้งทางผู้รับจ้างอย่างไรใครเป็นคนประสานงานในส่วนของผู้รับจ้างเมื่อได้รับแจ้งแล้วจะมีการดำเนินการอย่างไรตัวเนี้ยเมื่อจบโครงการก็จะต้องมีการพูดคุยแล้วก็ทำบันทึกกันไว้ให้ดีนะครับจบในส่วนของโครงการก่อสร้างตั้งแต่เริ่มงานจนกระทั่งส่งมอบงานจนกระทั่ง maintenance period แล้วซึ่งพี่เบนก็ได้บอกไปนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ KPI เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อได้เอกสารสัญญาได้แบบจะต้องทำอย่างไรในช่วงของ Pre-construction จะต้องทำอะไรบ้างในส่วนของ Construction มีส่วนของงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างจนกระทั่งเมื่อเราทำงานเสร็จในแต่ละเดือนแล้วจะต้องเบิก Payment อย่างไรจะต้องทำในส่วนของการส่งมอบงานให้ผู้ว่าจ้างรับมอบงานอย่างไรแล้วก็ maintenance period เนี่ยมีขบวนการหรือขั้นตอนคร่าวๆอย่างไรจริงๆอยากจะเน้น KPI อีก2ตัวด้วยก็คือในส่วนของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสคงได้คุยใน EP ถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คุยค่อนข้างที่จะกันเองกับน้องๆนะครับคิดนั่งอยู่แล้วก็นั่งนึกว่าวันนี้อยากจะคุยว่าพอเราต้องเริ่มงานจนกระทั่งจบงานจะต้องทำอะไรบ้างนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสนุกแล้วก็พูดด้วยประสบการณ์ล้วนๆเลยในการทำงานถ้าน้องๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแชร์ความคิดเห็นได้นะครับสุดท้ายอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ที่ช่างเบนด้วยนะครับสวัสดีครับ